วายเลยทีเดียวดูสิลามอยู่ดูสิ3 คันซ้อนเลยปะโถ3 คันซ้อนเลยจ้ะพี่น้องนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอันตัวที่3ค่ะเฮ้ย3 ตัวครับ3 ตัวย งยุทธวุ่นวายสายหวานโจ้นำหนูวุ่นวายสายหลุด3 หางซ้อนเลยจ้า3 หางซ้อนเลยบ่มีเบ็ดอยู่ในโค้งฟังน้ำแต่ว่าบ่มีเบ็ดใส่ต่อเลยจ้ะเนี่ยมันบ่ขึ้นทุกคันเลยกินทุกคันเลยปั่นเนี้ยนั่งกับบ่ทันป่านเนี้ยกับบ่ทันวุ่นวายสายหวานอีหลีป้าดเป็นไรค่ะพี่เซนเตอร์ต้องเข้าเลยเด้อค่ะ